เอามาก็ขอลองเรียกกินเลยเต็มที่เลยกับถังไอ้แมมมาดูหังโกเอาขวางไว้ก่อนเดี๋ยวเนี่ยไปเจอเว้ยตัวได้ทายอย่างเดียวนะแมมนักเจ้าปลาหมานนี่